เคยได้ยินคำว่าเงินซื้อทุกอย่างได้ไหมครับเหมือนกับเรื่องราวของอาเฉิงชายหนุ่มจากเมืองจีนคนนี้ฐานะของเขาถือว่าค่อนข้างลำบากจะหาสาวใดตกลงปลงใจคบด้วยก็คงยากแต่เพื่อนของอาเฉิงแนะนำให้เขาซื้อเจ้าสาวมาจากประเทศเวียดนามตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อกลัวว่าจะโดนหลอกแต่เพื่อนรับปากว่ามีหนังสือสัญญารับรองไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอกเขาใช้เงินเก็บของตัวเองทั้งหมดแถมยังต้องไปกู้เงินมากว่าจะได้100,000 หยวนหรือประมาณ500,000 บาทเพื่อไปสู่ขอเจ้าสาวเวียดนามเมื่อเขาได้เห็นหน้าเจ้าสาวเขาก็อุ่นใจว่าเขาไม่โดนหลอกแล้วเจ้าสาวทั้งสาวและก็สวยด้วยทำให้เขารู้สึกมีความสุขมากๆเขาคิดไม่ผิดเลยจริงๆงานแต่งงานเป็นไปอย่างราบรื่นเขารู้สึกภูมิใจที่ได้เมียสวยจึงเอารูปแต่งงานไปโชว์เพื่อนทุกคนที่เขารู้จักทุกคนเห็นรูปแต่งงานต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเจ้าสาวหน้าตาดูไม่มีความสุขเอาเสียเลยเหมือนโดนบังคับจิตใจเตือนเขาว่าระวังนะสักวันเธอจะหนีไปอาเฉิงฟังแล้วก็เครียดมากจึงไม่ให้เมียออกไปไหนวันๆให้อยู่แต่ในบ้านทำงานบ้านแต่ผ่านไปได้ไม่นานเมียก็ท้องอาเฉิงก็เริ่มอุ่นใจคิดว่ามีลูกแล้วน่าจะทำให้เธอไม่คิดหนีไปจากเขาแต่ผิดคาดพอคลอดลูกได้1 เดือนเท่านั้นเมียสาวชาวเวียดนามของอาเฉิงก็หนีไปทิ้งลูกตัวน้อยเอาไว้ให้เขาดูแลตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาซื้อเธอได้เพียงร่างกายแต่ไม่อาจซื้อหัวใจของเธอได้ความรักมันฝืนกันไม่ได้จริงๆคิดซะว่าอย่างน้อยเธอก็มีลูกให้สืบสกุลแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ